Dota Scenario สวัสดีครับผมวิดีโอนี้จะมาพูดถึงศาสตร์แห่งการฟาร์มคีปป่าครับใน Dota Meta ปัจจุบันนั้นไม่ได้มีตำแหน่งจังเกิลอย่างชัดเจนเหมือนโมบ้าเกมอื่นๆการเข้าป่าตั้งแต่เริ่มเกมอาจทำให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่เลนคนเดียวยืนเลนลำบากอาจถึงขั้นแพ้เลนได้เพราะฉะนั้นหากต้องฟาร์มป่าขอให้เป็นกรณีแพ้เลนแล้วฟาร์มซ่อมฟาร์มเพื่อที่จะขึ้นไอเทมหลักหรือไอเทมสำคัญหรือรู้สึกว่าเลนไม่ปลอดภัยต้องหลบฟาร์มป่าดีกว่านะครับอย่างที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ว่าฟาร์มมากก็ไม่ได้ทำให้ชนะเสมอไปเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเองก็ฟาร์มได้เช่นกันคลิปนี้ก็เลยจะมานำเสนอคอนเซปต์การฟาร์มโดยพยายามตัดทรัพยากรของฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะครับคอนเซปต์นี้ผมได้เรียนรู้มาจากเจนกินส์นะครับนั่นก็คือการแบ่งจุดเกิดคีปป่าเป็นโซนของฝั่งเราและของฝั่งตรงข้ามสีเขียวแทนพื้นที่ของฝั่งเราและสีแดงแทนพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามเริ่มเกมมาหน้าตาก็จะประมาณนี้คราวนี้เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งหากป้อมฝั่งเราถูกทำลายและทีมฝั่งตรงข้ามสามารถดันคีปเวฟมาลึกได้และถ้ารู้สึกว่าโดนคุมป่าบริเวณนั้นแคมป์ก็จะกลายเป็นสีแดงเมื่อเป็นแบบนี้จะทำให้เกิดจุดสีส้มขึ้นมาซึ่งจุดสีส้มนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงความอันตรายนะครับแต่หมายถึงจุดที่จะเกิดการแบ่งคีปกันเกิดการแย่งคีปกันตรงนี้แหละที่สำคัญถ้าเราสามารถฟาร์มในจุดสีส้มนี้ได้นั่นหมายความว่าเราไปแย่งจุดฟาร์มของฝั่งตรงข้ามมาได้นั่นเองสรุปคอนเซปต์ก็คือเราจะต้องฟาร์มในจุดที่อันตรายที่สุดที่พอจะทำได้อาจจะฟังดูงงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูจะได้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้นครับผมจากเกมนี้จะเห็นนะครับว่าลูน่าของ TNC นั้นโดนกดยับโดย Timbersaw จาก EG นะครับและป้อมเทียร์1ฝั่งเซฟเลนของ TNC ก็โดนทำลายไปแล้วและ EG เองก็มาเล่นที่ป่าเซฟเลนของทางฝั่ง TNC จากคอนเซปต์ที่กล่าวไว้ข้างต้นคลิปแคมป์ของ TNC ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ทางฝั่งเซฟเลนของทาง TNC นั้นเล่นยากแล้วสำหรับลูน่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องฟาร์มป่าซึ่งพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือบริเวณสามเหลี่ยมของฝั่งตัวเองแต่อย่างที่บอกถ้าเราฟาร์มแค่พื้นที่ตรงนี้เราก็จะแพ้ศัตรูเพราะฉะนั้นลูน่าจึงจำเป็นต้องหาพื้นที่ที่เป็นสีส้มที่จะไปฟาร์มแย่งทรัพยากรของศัตรูได้ซึ่งในที่นี้ก็คือบริเวณป่าฝั่งเซฟเลนของศัตรูเพราะว่าคีปของทางฝั่ง TNC ยังดันขึ้นไปสูงอยู่และยังมีทาวเวอร์อยู่บวกกับเขามีข้อมูลจากวอร์ดเช็คไว้แล้วว่าทางฝั่ง EG นั้นอยู่ที่เลนล่างซะส่วนใหญ่และเพื่อนๆคนอื่นๆในทีมก็พยายามเล่นกับ EG อยู่ที่เลนล่างเพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นที่ที่สามารถเสี่ยงฟาร์มได้อีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นเกมระหว่าง T1 กับ EG จะเห็นได้ว่า Tower Safe Lane ของทั้งสองฝั่งนั้นได้แตกไปแล้วจึงทำให้เกิดแคมป์ที่จะต้องแย่งกันฟาร์มเยอะเลยในแมปซึ่งของทาง T1 ก็จะหน้าตาประมาณนี้และของทาง EG ก็จะหน้าตาประมาณนี้ซึ่งแครี่ของทั้งสองทีมก็กำลังพยายามแย่งกันฟาร์มในพื้นที่ของศัตรูให้ได้มากที่สุดอยู่ครับการฟาร์มในจุดสีเขียวมักจะปลอดภัยที่สุดก็จริงแต่ฝั่งตรงข้ามเองก็มีจุดสีเขียวของเขาเช่นกันแถมถ้าฝั่งตรงข้ามคุมแมปได้เยอะกว่าเขาก็จะมีจุดสีเขียวเยอะกว่าเราด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามฟาร์มในจุดของทีมตรงข้ามให้ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรตัดสินใจเลือกฟาร์มให้ดีด้วยไม่อย่างนั้นแทนที่จะกลายเป็นการตัดทรัพยากรทีมตรงข้ามมันจะกลายเป็นการแจกเพิ่มทันทีคราวนี้จะรู้ได้ไงว่าแคมป์ไหนเขียวหรือแดงแล้วเราควรฟาร์มตรงไหนดีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับแคมป์ที่ซัพพอร์ตทีมเราปักวอร์ดไว้ให้เพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหวของทีมตรงข้ามนั้นย่อมเป็นสีเขียวเสมอนอกจากว่าพวกเขาจะสโมกมานะครับหากคีปทีมเราดันไปสูงแคมป์ที่อยู่หลังคีปเวฟมีโอกาสเป็นสีเขียวได้เพราะทีมตรงข้ามอาจต้องเดินผ่านคีปให้เราเห็นแต่ก็ต้องระวังพวกโรคจิตสโมกพลุมตื้มอยู่ดีถ้ายังมีป้อมอยู่การวาร์ปซ้อนหรือหนีเข้าป้อมก็จะเป็นไปได้ง่ายเพราะฉะนั้นแคมป์ที่อยู่ใกล้ป้อมก็จะเป็นสีเขียวครับ
หากทีมอยู่ไกลจากจุดฟาร์มการวาร์ปซ้อนหรือการมาช่วยซ้อนนั้นย่อมเป็นไปได้ยากแคมป์ที่อยู่ห่างไกลจากเพื่อนนั้นย่อมเป็นสีส้มหรือสีแดงแน่นอนครับกลับไปที่คอนเซปต์ก่อนหน้านี้ที่ว่าให้เลือกฟาร์มในจุดที่อันตรายที่สุดที่สามารถทำได้เพื่อเป็นการตัดทรัพยากรของฝั่งตรงข้ามไปด้วยคราวนี้มาดูกันครับว่าสถานการณ์ไหนควรเสี่ยงประมาณไหนถ้าเป็นฮีโร่ที่โมบิลิตี้สูงมีสกิลหรือไอเทมที่ใช้หนีหรือเป็นฮีโร่ที่ตายยากมีแบ็คคิงบาร์แล้วก็จะฟาร์มที่แคมป์สีส้มครับในกรณีที่ไม่ใช่ตัวคอเป็นซับที่จำเป็นต้องฟาร์มบ้างเพื่อไอเทมและก็เลเวลให้เลือกแคมป์สีส้มไว้ก่อนนะครับส่วนแคมป์สีเขียวนั้นสำรองไว้ให้ตัวคอจะดีกว่าเพราะว่าถ้าหากโดนดักตีหัวก็ถือว่าเป็นการสร้างสเปซให้ตัวคอไปด้วยถ้าหากคุณกำลังจะได้ไอเทมสำคัญที่สามารถช่วยให้พลิกเกมหรือช่วยให้ทีมไฟได้เปรียบคู่ต่อสู้ให้เลือกฟาร์มที่แคมป์เขียวนะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนเช่น Earthshaker หรือ Enigma ที่กำลังจะได้มีดบลิงหรือแม้แต่ Antimate ที่กำลังจะได้ Battle Fury ก็ควรเลือกฟาร์มในแคมป์ที่เซฟนิดนึงเพื่อที่จะได้ไม่เสียไทมิ่งในการฟาร์มหรือการทำเกมครับต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องเทคนิคการฟาร์มกันบ้างนะครับหากคุณเล่นฮีโร่ที่ใช้มานาในการช่วยฟาร์มไม่ว่าจะเป็น Antimate หรือ Phantom Assassin ที่จะต้องบิง Monkey King ที่ใช้ Primal Spring ในการช่วยฟาร์มหรือ Milana ที่ใช้ Starstorm Spectre ที่ต้องปามีดและฮีโร่อื่นๆอีกที่ไม่ได้กล่าวถึงทุกครั้งที่จะกดใช้สกิลให้สลับ Power Trade มาเป็น Int ก่อนจากนั้นให้สลับกลับไปเป็น Stat หลักหรือ Agility ซึ่งในที่นี้ผมแนะนำให้สลับมาเป็น Agility นะครับผมเพราะในการฟาร์มให้เร็วนั้นเราต้องการ Attack Speed ครับการใช้สกิลครั้งเดียวให้คุ้มฮีโร่ที่มีสกิลช่วยฟาร์มอย่าง Morphling หรือ Spectre จะใช้สกิลทั้งทีก็เอาให้มันคุ้มถ้าใช้เพื่อฆ่าคีปแคมป์เดียวก็ดูจะไม่เท่สักเท่าไหร่ให้เราลองเล็งสกิลให้โดนแคมป์ที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยเพื่อความรวดเร็วในการฟาร์มนะครับสำหรับบางสกิลที่ระยะไม่ไกลนักให้ลองลากคีปออกมาชนกันก่อนก็จะสามารถใช้สกิลทีเดียวโดน2แคมป์ได้ครับฮีโร่อย่าง Spectre, Morphling, Puck หรือตัวอื่นๆนั้นนอกจากสกิลจะช่วยเคลียร์คีปแล้วเรายังช่วยเรื่องการเคลื่อนที่ระหว่างแคมป์ได้ด้วยถ้าฮีโร่ที่เราเล่นสามารถทำตามที่กล่าวมาได้อย่าใช้มันเพื่อฟาร์มแคมป์เดียวเลยครับยังอยู่ในส่วนของการใช้สกิลช่วยเคลียร์นะครับปกติใช้สกิลเคลียร์คีปกันยังไงครับคุณเป็นคนที่เปิดด้วยสกิลก่อนแล้วค่อยตีคีปหรือเปล่าอยากให้ลองทำแบบนี้ดูครับโดยเราตีคีปให้เลือดลดประมาณนึงทุกตัวก่อนแล้วค่อยใช้สกิลเพื่อจัดการคีปทั้งหมดในคราวเดียววิธีนี้จะเห็นผลดีที่สุดเวลาใช้กับคีปเลนกรณีที่เรายังมีดาเมจไม่มากพอการเปิดด้วยสกิลแล้วค่อยไล่ตีอาจทำให้เราไล่ตีไม่ทันได้ลัดฮิตคีปทุกตัวลองใช้แบบนี้ดูแล้วเราจะได้คีปทั้งเวฟครับหรือลองปรับใช้ร่วมกับเทคนิคข้อก่อนหน้านี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับเคลียร์ไวแถมย้ายแคมป์ไวด้วยการยืนนิ่งๆยิงแช่ในแคมป์ดูจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่คีปป่านั้นจะมีระยะการเดินตามออกมาหน่อยหนึ่งก่อนจะเดินกลับแคมป์ถ้าเราจำเป็นต้องฟาร์มป่าแต่ยังไม่สามารถเก็บคีปได้เร็วนักเราอาจจะโดนคีปตีจนเสียเลือดไปเยอะในการจัดการคีปในแต่ละแคมป์การลากออกมายิงจึงเป็นทางเลือกที่ดีเพราะระหว่างที่คีปเดินกลับจะทำให้เราได้ยิงฟรีอีกสัก 1-2 ฮิตตรงนี้จะช่วยให้เราประหยัดเลือดได้เยอะทีเดียวเพราะถ้าจะฟาร์มแล้วต้องซื้อยามาคอยเติมเลือดด้วยก็ดูจะสิ้นเปลืองไปสักนิดนะครับหากคุณเล่นฮีโร่ที่สามารถยิงคีปได้ทีละหลายๆตัวอย่างเมดูซ่าที่มีสปิชช็อตลูน่าที่มีมูนเกรฟสเวนที่ตีสเปซหรือมีไอเทมอย่าง Battle Fury หรือเมลซอมหรือความสามารถสเปซอื่นๆที่ระยะไม่ไกลนักให้ลองลากคีป2กองมาชนกันตรงกลางแล้วค่อยตีจะไวกว่ายืนแช่ตีทีละแคมป์ครับกรณีที่มี Hand of Midas การเลือกกินคีปตัวใหญ่เพราะฆ่ายากอยากจัดการให้ไวๆนั้นไม่ได้ดีที่สุดเสมอไปเพราะโบนัสที่ได้จากไอเทมนั้นเป็นแบบนี้เมื่อกินคีปเราจะได้เงินค่าคงตัว160โกและได้ EXP
2.1 เท่านั่นคือถ้าคีปตัวเล็กให้เงิน20คีปตัวใหญ่ให้เงิน50เมื่อเรากินคีปตัวเล็กเราจะได้กำไร140โกเมื่อเรากินคีปตัวใหญ่เราจะได้กำไร90โกส่วน EXP นั้นเมื่อเรากินตัวที่ให้ EXP ที่เยอะอยู่แล้วก็ย่อมคุ้มค่ากว่าครับหากคุณอยากได้เงินที่มากกว่าปกติให้ลองเลือกกินคีปตัวเล็กและถ้าอยากได้ EXP ที่เยอะขึ้นให้เลือกกินคีปตัวใหญ่ครับคีปตัวใหญ่จะมีออร่าบางอย่างที่ส่งผลต่อคีปตัวเล็กช่วงต้นเกมถ้าอยากกินคีปตัวใหญ่เพื่อความรวดเร็วในการจบคีปแคมป์นั้นๆก็ย่อมทำได้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทริคและเทคนิคถัดไปรบกวนกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับผมถ้าหากว่าดูแล้วถูกใจฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรืออยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ